เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ15 ปีที่แล้วเป็นช่วงที่ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสานซึ่งก็คือจังหวัดบ้านเกิดของผมนั่นเองครับชีวิตในวัยเรียนของผมก็เหมือนเด็กๆทั่วไปที่ถึงเวลาเรียนก็ต้องไปเรียนพอถึงวันหยุดก็ช่วยพ่อกับแม่ทำงานหรือไม่ก็ไปช่วยคุณครูทำงานที่โรงเรียนสมัยนั้นโรงเรียนของผมยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ให้นึกภาพแบบโรงเรียนตามชนบทได้เลยครับมีสนามดินแดงที่เป็นทั้งสนามฟุตบอลสนามตะกร้อและที่เคารพธงชาติอยู่กลางโรงเรียนอาคารเรียนทั้งหมดที่ล้อมรอบสนามก็เป็นอาคารไม้ที่สร้างมานานจนสภาพเสื่อมโทรมแล้วเวลาที่เดินผ่านหน้าโรงเรียนตอนกลางคืนมันจะดูหลอนๆน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกครับผมยังจำได้ดีในสมัยที่เรียนอยู่นั้นทุกๆปีโรงเรียนของผมก็จะจัดแข่งขันวิชาการขึ้นซึ่งก็จะมีโรงเรียนอื่นในเขตเดียวกันอีก4 โรงเรียนมาร่วมแข่งขันด้วยปีนั้นโรงเรียนของผมได้เป็นเจ้าภาพและโดยปกติแล้วทุกๆปีผมจะได้เป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาไทยแต่เพราะปีนั้นไอ้ชัยเพื่อนของผมที่มันจะต้องแข่งฟ้อนรำเกิดป่วยหนักก่อนการแข่งขัน1 อาทิตย์ครูนุ่นซึ่งเป็นครูนาฏศิลป์จึงเรียกผมไปฝึกรำเพื่อว่าเพื่อนของผมจะหายป่วยไม่ทันและจะได้ให้ลงแข่งแทนและครูนุ่นยังบอกอีกหนึ่งสาเหตุที่เลือกผมว่าผู้ชายทั้งโรงเรียนไม่มีใครมือไม้อ่อนเท่าผมอีกแล้วผมคิดว่าครูชมผมแปลกๆนะครับในตอนแรกผมยังไม่ตอบตกลงกับครูนุ่นก็เพราะมันติดตรงที่ว่าห้องนาฏศิลป์ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกซ้อมนั่นสิครับไอ้ชัยมันเคยเล่าให้ผมฟังว่าที่นั่นมีประวัติเล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่ามันมีผีบางก็ว่านักเรียนที่เรียนอยู่ใกล้ๆกับห้องนาฏศิลป์ได้ยินเสียงฝีเท้าคนกำลังซ้อมรำดังขึ้นในห้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้างก็ว่ากลางคืนดึกๆดื่นๆชาวบ้านที่อยู่ในละแวกโรงเรียนจะได้ยินเสียงดนตรีไทยโบราณดังขึ้นที่ห้องนาฏศิลป์แล้วไอ้ชัยมันก็เล่าประสบการณ์ตรงของมันให้ผมฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ไอ้ชัยไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ข้างๆห้องนาฏศิลป์ขณะที่กำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นมันก็รู้สึกว่ามีคนกำลังมองมันอยู่ทีแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอผ่านไปครู่ใหญ่ๆก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมมันเลยหันมองรอบๆตัวเพื่อจะหาว่าใครที่กำลังมองมันแล้วไอ้ชัยก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องนาฏศิลป์เธอสวมชฎาและใส่ชุดนางรำสีเขียวยืนจ้องมองมันอยู่ตอนแรกมันก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกครับเพราะคิดว่าคงเป็นคนที่มาซ้อมรำก็เลยหันมาอ่านหนังสือต่อแต่ก็ต้องหันกลับไปมองอีกรอบแทบจะทันทีเพราะสงสัยว่าทำไมหน้าของเธอถึงได้ซีดขาวขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าไม่เจออีกแล้วที่น่าแปลกก็คือหน้าต่างที่เปิดไว้เกือบ10 บานเมื่อกี้ถูกปิดลงอย่างสนิททั้งที่ไม่น่าจะมีใครปิดหน้าต่างได้ไวขนาดนั้นมันเลยเดินไปดูที่หน้าประตูห้องเผื่อว่าจะมีคนเดินออกมาแต่ปรากฏว่าห้องมันถูกล็อกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเท่านั้นแหละครับมันก็คิดว่าคงเจอดีเข้าแล้วเลยรีบเดินหนีออกจากตรงนั้นไปทันทีแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ผ่านมาตั้งเกือบเดือนก่อนจะถึงวันแข่งวิชาการและผมก็คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรหรอกจึงตอบตกลงกับครูนุ่นไปวันแรกของการฝึกรำนั้นเป็นช่วงตอนเย็นหลังจากที่เรียนหนังสือเสร็จแล้วและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมเข้าไปเหยียบที่ห้องนาฏศิลป์นั้นบรรยากาศภายในห้องมันดูคล้ายกับพิพิธภัณฑ์ของเก่ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับมีทั้งชุดนางรำที่ถูกห้อยเรียงรายไว้ในตู้กระจกติดกับหลังห้องมีทั้งเครื่องดนตรีไทยและอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการฟ้อนรำถูกเก็บไว้อย่างเรียบร้อยแล้วก็มีรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง
แขวนไว้ตรงฝาผนังด้วยซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปของใครเหมือนกันแล้วเราก็เริ่มซ้อมรำกันครับจนผ่านไปหลายชั่วโมงก็ถึงเวลาเลิกซ้อมทุกคนเก็บข้าวของแล้วทยอยออกจากห้องไปหมดเหลือแต่ผมที่เป็นเด็กใหม่ในวันแรกนั้นผมต้องเป็นคนทำความสะอาดและปิดห้องให้เรียบร้อยขณะที่ผมกำลังกวาดพื้นอยู่ก็เห็นครูนุ่นยกมือไหว้ผู้หญิงในรูปที่ห้อยอยู่ข้างฝานั้นแล้วเดินออกจากห้องไปแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดแค่ว่ารีบกวาดห้องให้เสร็จแล้วรีบปิดหน้าต่างกลับบ้านจะดีกว่าตอนที่ผมกวาดห้องเสร็จแล้วและกำลังจะไปปิดหน้าต่างต่อแต่ทว่าจู่ๆหน้าต่างมันก็ปิดลงเองทุกบานเสียงดังปึงปังทั้งที่ไม่มีลมพัดทำให้ภายในห้องมืดไปหมดผมตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็คิดในทางที่ดีว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินปิดแล้วผมก็เดินไปลงกลอนหน้าต่างระหว่างนั้นนั่นเองจู่ๆเครื่องเล่นเพลงมันก็เล่นเองแล้วเพลงไทยเดิมก็ดังขึ้นผมถึงกับสะดุ้งตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเล่นเองได้ยังไงแต่คิดว่าเมื่อกี้ครูนุ่นอาจจะลืมปิดก็ได้ผมจึงเดินไปปิดเครื่องเล่นเพลงจากนั้นก็ล็อกประตูแล้วก็ออกจากห้องมาพอเดินพ้นออกมาจากห้องนาฏศิลป์ได้ไม่ไกลเท่าไหร่ผมก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังแว่วมาจากที่ห้องนั้นอีกครั้งแต่ผมก็ไม่ได้เดินกลับไปนะครับเพราะมั่นใจว่าก่อนหน้านั้นผมได้ปิดเครื่องเล่นและถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วและสงสัยว่าผมคงจะหูแว่วไปเองเลยเดินกลับบ้านต่อไปหลายวันต่อมาจนถึงวันก่อนที่จะต้องลงแข่งขันหลังจากเลิกเรียนในช่วงเวลา3 โมงเย็นแล้วผมก็นั่งเขียนงานที่ครูสั่งเป็นการบ้านเพราะเห็นว่ายังพอมีเวลาก่อนที่จะซ้อมรำเลยนั่งทำไปก่อนจนมารู้ตัวอีกทีมันก็เลยเวลาซ้อมรำมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วผมจึงรีบเก็บสมุดหนังสือยัดใส่กระเป๋าแล้ววิ่งไปที่ห้องนาฏศิลป์ทันทีพอไปถึงหน้าห้องผมก็ได้ยินเสียงดนตรีและเสียงฝีเท้าที่ย่ำลงบนพื้นไม้เป็นจังหวะผมคิดว่าครูและเพื่อนๆคงกำลังซ้อมรำกันอยู่ในห้องแน่ๆแต่ที่ผมยังไม่เข้าไปคือยังลังเลใจอยู่เพราะกลัวจะโดนทำโทษที่มาสายแต่พอคิดว่าถ้าโดดซ้อมไปตอนนี้คงต้องโดนทำโทษหนักกว่านี้แน่ๆผมเลยตัดสินใจเปิดประตูทันทีพอพ้นประตูห้องเข้าไปก็ปรากฏว่าทั้งห้องว่างเปล่าไม่มีใครอยู่สักคนผมยืนงงไปพักหนึ่งไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและครูนุ่นก็เดินนำหน้าเพื่อนๆตามหลังผมเข้ามาในห้องอ้าวไนท์มารอครูนานแล้วเหรอผมก็เพิ่งมาเหมือนกันครับโทษทีนะเมื่อกี้ครูติดธุระเลยเลื่อนเวลาซ้อมน่ะแต่ไม่ได้บอกเธอไว้ก่อนผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเลยตอบไปว่าไม่เป็นไรครับงั้นเราก็เริ่มซ้อมกันเลยวันนี้คงซ้อมได้ไม่นานจากนั้นครูนุ่นก็ไปเปิดเครื่องเล่นเพลงแล้วเราก็เริ่มซ้อมรำกันโดยตลอดเวลาที่ซ้อมอยู่นั้นผมก็นึกถึงเรื่องที่เจอเมื่อกี้ไม่หายมันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะไม่มีใครอยู่ในห้องทั้งที่ผมได้ยินเสียงเต็ม2 หูในขณะที่จมอยู่ในความคิดนั้นจู่ๆผมก็รู้สึกแปลกหรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปบนฝาผนังนั้นเธอกำลังมองผมอยู่ผมลองรำขยับไปฝั่งซ้ายทีไปฝั่งขวาทีแต่เหมือนว่าสายตาของผู้หญิงในรูปมันจ้องมองมาที่ผมจริงๆผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาเพราะมันเป็นสายตาที่หลอนมากๆผมไม่รู้จะทำยังไงทำได้แค่พยายามหลบตาไม่มองไปที่รูปนั้นอีก
แล้วระหว่างที่กำลังซ้อมรำอยู่นั่นเองมันก็มีกลิ่นหอมของน้ำอบลอยมากลิ่นมันแรงมากจนผมรู้สึกมึนหัวและเสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้ผมพยายามดมกลิ่นไปรอบๆตัวแต่ก็ยังไม่เจอต้นตอของกลิ่นนั้นและไม่คิดว่าเพื่อนๆหรือคุณครูจะใช้น้ำอบกันด้วยพอจังหวะที่ผมรำผ่านหน้าบานกระจกผมก็ต้องตกใจร้องอุทานเสียงดังเมื่อเห็นว่ามีผู้หญิงในชุดนางรำสีเขียวหน้าตาขาวซีดในตาสีแดงก่ำยืนรำประกบหลังผมอยู่ผมรีบหันขวับไปมองทันทีแต่ปรากฏว่าไม่เจอใครสักคนทำให้ผมยืนอึ้งไปเลยครับแล้วครูนุ่นก็ถามตกใจอะไรไหนผมสะดุ้งตัวขึ้นและตอบปัดไปว่าเปล่าครับเอาล่ะงั้นวันนี้พอแค่นี้กันก่อนแล้วครูนุ่นก็เดินไปปิดเพลงพร้อมกับแจ้งข่าวร้ายกับพวกเราว่าไอ้ชัยเพื่อนของผมนั้นยังไม่หายป่วยตกลงว่าให้ผมเป็นคนลงแข่งแทนแต่ก็ยังมีข่าวร้ายกว่านั้นก็คือวันพรุ่งนี้ทีมของเราได้ลงแข่งเป็นคิวแรกตอน 8 โมงเช้าเพราะฉะนั้นคืนนี้เราต้องนอนกันที่โรงเรียนเพื่อที่จะได้ตื่นมาซ้อมตอนเช้ามืดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงแข่งจริงตลอดเวลาที่นั่งฟังครูนุ่นพูดอยู่ผมก็เหลียวซ้ายเหลียวขวาอย่างลอกแลกมันรู้สึกหวาดระแวงไปหมดใจจริงผมไม่อยากลงแข่งแล้วด้วยซ้ำแต่ถ้าจะถอนตัวตอนนี้มันก็ไม่ทันซะแล้วจึงบอกกับตัวเองว่าแข่งให้มันจบไปหลังจากนั้นจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อไปอาบน้ำกินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าและผมก็ให้พ่อกลับมาส่งที่โรงเรียนอีกครั้งคืนนั้นเราได้นอนรวมกันที่ห้องนาฏศิลป์แต่ก่อนจะนอนผมก็ได้ถามไอ้ทิวาเพื่อนในชมรมนาฏศิลป์อีกคนกูถามจริงๆตั้งแต่มึงเข้าชมรมนาฏศิลป์มาเนี่ยมึงไม่เคยเจออะไรแปลกๆหรอวะมึงหมายถึงอะไรวะกูไม่เข้าใจก็หมายถึงผีไงมึงเคยเจอผีที่นี่บ้างไหมก็เคยนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ผีหรือเปล่ายังไงวะก็อย่างบางทีเครื่องเล่นเพลงมันก็เล่นเองบ้างบางทีก็เห็นเงาดำๆบ้างได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้บ้างแต่กูก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดีว่ามันใช่ผีไหมแล้วมึงกลัวไหมวะแรกๆก็กลัวนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละเพราะจริงๆคนเราชอบคิดไปเองกันทั้งนั้นแหละถ้ามึงไม่คิดมากมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ยังไม่ทันที่ผมจะถามไอ้ทิวาว่ารูปที่ห้อยอยู่ข้างฝานั้นคือใครครูนุ่นก็บอกให้พวกเรารีบเข้านอนจะได้ตื่นแต่เช้าแล้วแกก็ปิดไฟทันทีครับจากนั้นพวกเราจึงแยกย้ายกันนอนและผมก็นอนคิดอยู่ทั้งคืนว่าเรื่องแปลกๆที่ผมได้เจอมาผมอาจจะคิดไปเองเหมือนที่ไอ้ทิวามันพูดก็ได้จากนั้นก็พลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่เครื่องเล่นเพลงมันเล่นเพลงไทยเดิมและได้ยินเสียงย่ำพื้นไม้ดังออดแอดผมที่ยังรู้สึกง่วงมากจนไม่อยากจะตื่นแต่ในภวังค์นั้นพอนึกขึ้นได้ว่าเพื่อนๆอาจจะกำลังซ้อมรำกันอยู่ผมจึงลุกขึ้นนั่งอย่างงัวเงียตอนนั้นเหมือนไฟในห้องจะถูกเปิดแค่ดวงเดียวเลยเห็นเพื่อนๆกำลังฟ้อนรำกันอยู่ในลักษณะที่เป็นเงาดำๆสวมชุดรำกันเต็มยศผมจึงลุกออกไปล้างหน้าข้างนอกเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาจากนั้นผมก็ถึงกับตกใจเมื่อเห็นว่าครูนุ่นและเพื่อนๆกำลังนอนหลับกันอยู่ในขณะที่กลางห้องก็ยังมีคนฟ้อนรำอยู่ด้วยผมยืนตะลึงงันอยู่กับที่มือไม้สั่นไปหมดเมื่อผู้หญิงคนที่รำอยู่หัวแถวค่อยๆบิดหน้าอันขาวซีดและดวงตาที่แดงก่ำจ้องมองมาที่ผมแล้วลำตัวก็ค่อยๆบิดตามมาทั้งที่ยังร่ายรำอยู่เพียงแค่อึดใจเดียว
นางรำที่เหลือก็หันตามมาทำให้เห็นดวงตาสีแดงวาวของพวกเขาและพวกเขาก็เดินร่ายรำเข้ามาหาผมตอนนั้นผมแทบช็อกเลยครับทำอะไรไม่ถูกพอตั้งสติได้ผมก็ตะโกนขึ้นว่าผีหลอกพร้อมๆกับพุ่งตัวล้มลงไปหาครูนุ่นเลยทันทีแล้วครูนุ่นและเพื่อนๆก็ตื่นขึ้นส่วนผมก็นอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มจากนั้นเพื่อนๆก็ลุกไปเปิดไฟจนสว่างทั้งห้องครูนุ่นลากผมออกมาจากผ้าห่มและถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นคราวนี้ผมมั่นใจว่าโดนผีหลอกแน่ๆครับจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังจนเพื่อนๆต่างพากันกลัวไปหมดแล้วครูนุ่นก็ลุกไปไหว้รูปผู้หญิงที่ห้อยอยู่ข้างฝาหนูไหว้ล่ะครูอินอย่าแกล้งหลอกเด็กมันเลยถ้ามันทำอะไรผิดพลั้งไปเดี๋ยวหนูจะอบรมมันเองพวกเราไม่มีใครเข้าใจที่ครูนุ่นพูดสักคนจากนั้นครูนุ่นก็เข้ามาคุยกับผมครูเคยเตือนเธอแล้วใช่ไหมเวลาเอาของอะไรในห้องนาฏศิลป์มาใช้ก็ให้ใช้ด้วยความเคารพและระมัดระวังเพราะครูอินเขาเป็นคนหวงของมากๆผมไม่รู้ว่าครูอินที่กำลังพูดถึงนี้คือใครแต่ผมก็ยอมรับครับว่าตั้งแต่ที่เข้ามาซ้อมรำนั้นผมเคยหยิบเครื่องดนตรีมาเล่นด้วยความสนุกและคึกคะนองจนบางชิ้นเกิดเสียหายและผมก็ไม่ได้สนใจด้วยจากนั้นครูนุ่นจึงให้ผมไปไหว้รูปของครูอินเพื่อขอขมาท่านซึ่งผมก็ยอมทำตามแต่โดยดีครับและผมก็ถามครูนุ่นต่อว่าครูอินคือใครครูอินก็คือครูที่เคยสอนนาฏศิลป์ที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อนานมาแล้วและก็เป็นครูของครูด้วยท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่ 8-9 ปีที่แล้วโน่นแล้วเสียยังไงล่ะครับครูอินเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตอนที่แกกำลังพานักเรียนไปแข่งฟ้อนรำระหว่างทางมีรถ6 ล้อเสียหลักพุ่งมาชนรถของครูท่านจนทุกคนเสียชีวิตทั้งหมดจากนั้นก็มีคนเห็นวิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่ที่ห้องนาฏศิลป์แห่งนี้ท่านคงหวงของท่านมากเพราะเครื่องดนตรีต่างๆรวมถึงของใช้ทุกอย่างท่านก็ดำเนินการจัดหามาอย่างยากลำบากขาดเหลืออะไรท่านก็ควักเงินตัวเองจ่ายทั้งหมดก็เพราะอยากให้นักเรียนได้มีอุปกรณ์ในการเรียนนาฏศิลป์นั่นแหละหลังจากงานแข่งวิชาการผ่านไปในช่วงปีสุดท้ายก่อนจะจบการเรียนนั้นผมก็ได้ย้ายมาสมัครเข้าชมรมนาฏศิลป์ส่วนหนึ่งก็เพราะสนใจอยากเล่นดนตรีไทยและส่วนหนึ่งก็อยากจะช่วยดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ของครูอินให้อยู่ถึงรุ่นหลังต่อไปเพื่อตอบแทนบุญคุณของท่านครับ